เมื่อนับคะแนนต่างๆซึ่ง6 ตำแหน่งด้วยกันแล้วเขาไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเหรอครับที่เข้าใจแล้วตั้งแต่ทำรายการแบบนี้มาเนี่ยแล้วเราต้องเลือกตั้งกันใหม่สุดท้ายแล้วมันต้องเข้าไปสู่ในกระบวนการของเขาจะเรียกว่าการตั้งรัฐบาลใช่แล้วมันมีการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผมติดตามข่าวเนี่ยครับผมเห็นจะมีตั้งไว้อยู่แล้ว250 คนอ๋อโอเคสวใช่คือเขามีหน้าที่อะไรครับโอเคสวกับสสมีหน้าที่เหมือนกันคือนิติบัญญัติเวลานำเสนอกฎหมายเนี่ยพอผ่านสสเสร็จปั๊บบางทีต้องไปผ่านสวให้ดับเบิลเช็คแต่สวเนี่ยจะไม่ได้มีสิทธิ์มากเท่าสสจะเป็นเหมือนสภาที่ปรึกษาของสสแต่ว่าในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับนั้นจะกำหนดอำนาจหน้าที่และที่มาของสวไว้แตกต่างกันอำนาจอีกอย่างหนึ่งของสวนับรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วก็คือมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและถอดถอนบุคคลออกจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ้าวเหรอครับสวมีหน้าที่ในการถอดถอนผู้ที่กระทำความผิดทางการเมืองด้วยอ้าวสมมุติว่าผมเป็นสวแล้วผมรู้สึกว่าความเห็นส่วนตัวเราไม่ชอบคนนี้เราก็สามารถถอดถอนได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันต้องผ่านขั้นตอนการนำเสนอจากหลายๆส่วนก่อนแต่เขามีอำนาจในการเป็นองค์กรหนึ่งในการเช็คบาลานซ์นะคือตรวจสอบการทำงานของทั้งสสตรวจสอบการทำงานของตัวรัฐบาลแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการแต่งตั้งบรรดาสมาชิกองค์กรอิสระทั้งหลายปปชกกตในการดับเบิลเช็คอีกหลายๆทางใช่ครับคือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมักจะมีอายุในการเข้าไปเป็นที่มากกว่าตัวสสแล้วก็จำนวนจะมีน้อยกว่าสสแล้วก็ที่มาที่ไปจะแตกต่างกันถ้าตามรัฐธรรมนูญ 40 สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแต่ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปี 60 สวมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดอ้าวจากการแต่งตั้งทั้งหมดสมมติว่าผมรักใครชอบใครผมก็แต่งตั้งคนนั้นถูกไหมครับใช่ครับอ้าวแล้วเขาไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเหรอครับคืออย่างนี้ฮะการเมืองบ้านเราเนี่ยมันลอกแบบมาจากการเมืองของอังกฤษการเมืองของอังกฤษคือต้นแบบของการเมืองแบบรัฐสภาถามว่าในอังกฤษเนี่ยมีสวไหมมีในอังกฤษมีสสไหมมีสวในอังกฤษมาจากอะไรมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดเช่นเดียวกันและสืบสายเลือดกันได้ด้วยเขาเรียกว่าสภาสูงกับสภาล่างสภาสูงที่อังกฤษเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นขุนนางเก่าที่สืบสายเลือดกันโดยสายโลหิตดังนั้นที่มาจากการแต่งตั้งก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าก็ใช่สวอังกฤษเนี่ยเขามาจากการแต่งตั้งและสืบทายาทกันทางสายโลหิตได้ด้วยแต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ได้มีอำนาจเท่ากับสวในประเทศเราดังนั้นสวในประเทศเราก็ควรจะมาจากการเลือกตั้งแต่คราวนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งอีกเวลาสวมาจากการเลือกตั้งสวมักจะเป็นเนื้อเดียวกันกับสสเนื่องจากสวต้องไปพึ่งคนเป็นสสในการลงพื้นที่หาเสียงสวทำเองไม่ประสบความสำเร็จปัญหาของการให้สวมาจากการเลือกตั้งกลายเป็นว่าสวหน้าที่ของเขาคือเช็คการทำงานของรัฐบาลและสสกลายเป็นว่าไม่เช็คเพราะอะไรเพราะว่าเราสัมพันธ์กันอยู่เราก็จะเห็นได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนรัฐธรรมนูญ 40 เวลาเลือกตั้งสวเนี่ยเราจะเห็นว่าผัวเป็นสสแล้วส่งเมียมาเป็นสวก็มีเพราะว่าใช้ฐานเขตเลือกตั้งเหมือนกันดูเหมือนว่าทุกโมเดลมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียคือถ้าเราจะดูที่มาอย่างเดียวบางทีมันไม่ครบการเลือกตั้งครั้งนี้สวมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดและเป็นการแต่งตั้งโดยคนคนเดียวก็คือหัวหน้าคสช.แล้วก็จะมีตำแหน่งพิเศษที่เป็นตำแหน่งที่จะได้เป็นสวโดยตำแหน่ง6 ตำแหน่งด้วยกัน6 ตำแหน่งที่อยู่ใน250นี้ใช่ฮะนั่นคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและปลัดกระทรวงกลาโหมหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าสมมติตัวผบ.ตร.ท่านปัจจุบันใช่ไหมฮะท่านเกษียณอายุราชการก็อดเป็นสวพอคนใหม่ขึ้นมาคนนี้ได้เป็นสวคือขึ้นอยู่กับตำแหน่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคนautomatically ใช่แล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหมครับไม่ฮะ5 ปีแรกเท่านั้น5 ปีแรกของการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้พอหมด5 ปีไปปั๊บมาตรานี้จะสลายตัวไปเองตั้งแต่ทำรายการแบบนี้มาเนี่ยไม่เคยสาระน่ารู้ขนาดนี้มาก่อนเลยมันละเอียดพี่มันละเอียดมากนะโอเคมันละเอียดมากแล้วคราวนี้ปกติแล้วเนี่ยการเลือกนายกครับพี่ครับผมจะมีต่ออีกการเลือกนายกเนี่ยปกติแล้วสวจะไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องไปประชุมเลยอ่ะสวไม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้บริหารประเทศสสเท่านั้นจะประชุมกันแล้วคนส่วนใหญ่ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือหัวหน้าพรรคที่มีเสียงสสมากที่สุดเขาก็จะได้ขึ้นไปเป็นนายกแต่คราวนี้ใน5 ปีแรกให้เอาสวมานั่งประชุมด้วยเพื่อเลือกนายกอ๋อเหรอฮะ
ใช่ แล้วสวมี 250 เสียงไง ถ้าสวแก๊งเนี้ย250เนี่ยเขาอยู่เรื่องใดแก๊งหนึ่ง มีสิทธิ์ที่คนคนนั้นจะเป็นนายกได้ง่าย เพราะว่าเสียงของนายกรัฐมนตรีที่จะเลือกได้นะครับ ครับ ต้องมีเสียง 376 เสียงขึ้นไป 250 มีอยู่แล้ว บวกอีกแค่ 126 ได้เป็นนายกแล้ว แล้วครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่แหละเขาเรียกว่าแน่ใจได้เลยว่า 250 เสียงเนี้ยไม่มีแตกแถว เขาจะไปในทางเดียวกัน เพราะว่าเขามาจากการแต่งตั้งของคนคนเดียวแต่คราวนี้ ที่เข้าใจแล้ว แต่คราวนี้พี่ ครับ สภาพแบบเนี้ยก็เป็นสภาพที่จริง ๆ แล้วมันมีความยากซ่อนอยู่ในรายละเอียด ยากขึ้นอีกอะครับ คืออย่างนี้ฮะ สมมตินะ พี่ตั้งรัฐบาลได้ พี่มีเสียงสว250 เสียง พี่มีเสียงสสแค่130 ตั้งรัฐบาลได้ก็จริง มีนายกมีครม.แต่พอบริหารประเทศไปปั๊บสวจะถูกตัดออก สวจะมีส่วนแค่มาเลือกแล้วก็หายไป คราวนี้ในกิจการสภาที่เกิดขึ้น ตัวนายกรัฐมนตรีต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อไม่มี 250 คนนั้น มีที่นั่งในสสแค่130 ฝ่ายค้านเยอะกว่า อ๋อ นายกตาย รัฐบาลจะอยู่ไม่ยาว แล้วเราต้องเลือกตั้งกันใหม่ มันก็จะวนเวียนอยู่กับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีโอกาสทำงานสักทีหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีโมเดลหนึ่งที่เขาคิดกันก็คือ เอา 250 นั้นมาเลือกนายก แล้วตัวสสไม่ได้มีแค่130ฮะสสมีสัก 250 เขาก็เลยพยายามที่จะเอาสสให้ได้มาก เพื่อที่ว่าได้เป็นนายกด้วย และเป็นรัฐบาลนานด้วย อ๋อ มีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่า เห็น ที่ติ๊กจะเข้าใจ เห็นไหมฮะ อีกเยอะนั่นเนี่ย เว ซึ่ง ลา อันนี้มันคือข้อเท็จจริงนะปัจจุบัน เป็นข้อเท็จจริงณปัจจุบันครับ ทุกอย่างสามารถเชื่อได้ 100% ว่ามันเป็นแบบนี้ ครับ แล้วก็เวลาที่ผมนั่งเล่าข่าวการเมืองทุกวันนี้มันยากตรงนี้เนี่ยแหละครับพี่ เพราะว่ากติกามันเปลี่ยน พอกติกามันเปลี่ยนปั๊บเวลาเรานั่งเล่าข่าวหนึ่งปั๊บถ้าเราไม่เล่าเบสิกด้วยคนก็จะไม่เข้าใจอีกว่า อ๋อ ไอ้นี่มันยังไงไอ้นี่มันยังไงเราเล่าแต่ว่าคนนี้เขาเถียงกันอย่างนี้ คนนี้เขาเถียงกันอย่างนั้น แต่คนที่เถียงกันเขารู้หมดแล้ว แต่เรานั่งดูอยู่ที่บ้าน ใช่ อะไร ภาษีภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติว่าเขาแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เขาแค่รู้สึกว่า จบเลย ผมเองเนี่ย จบ ถ้าเกิด เลย ผมไม่มาถามผมก็จบเหมือนกันนะครับ นี่คือจุดอ่อนใหญ่มากที่สุดสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ นั่นคือตัวกติกาที่ใหม่และซับซ้อน ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์เนี่ยข่าวดีก็คือประเทศไทยเราเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกนะครับที่มีคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูง เย้จริงๆครับ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วตอนปี 54 คนไทยออกไปใช้สิทธิ์กัน 75.03% ถือว่าเยอะมาก เราเยอะกว่าสหรัฐเนี่ยเวลามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมีคนที่มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เกิน 60% ถือว่ายอดเยี่ยม คราวนี้ขอแบบว่า 99% เลยได้ไหมอะออกมา อ กั อน กมาเยอะๆ ออกมาดีกว่าไม่ออก มีในใจแล้วใช่ไหมครับ ผมมีแล้วแหละ ผมก็มีในใจแล้ว ในใจไม่เคยมีผู้ใด ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ พี่ เข้า ป๊อ มา ตอยู่ดีก็มา เฮ้ยเราพูดเดียวกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกว่านอกจากให้ความรู้ของคนที่จะมาเลือกตั้งแล้วเนี่ยครับผมว่าอันนี้มันคือมิติที่จะทำให้เรากลับสู่ในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตย ถูกต้องครับต้องไปเลือกตั้ง โดยหลักการแล้วมันก็ควรจะให้คนไปเลือกแหละ ครับ มันก็ไม่ควรที่จะอยู่ดีๆมีใครอยู่ดีๆมาเป็นอะไรแบบนี้ ดังนั้นมันก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่เราจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ด้วยกัน คลิปเนี้ยผมว่าถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆย้ำๆไป เพื่อให้เข้าใจให้มากขึ้น อย่างน้อยเนี่ยครับตัวผมเองเนี่ยครับจะดูคลิปตัวเองซ้ำไปซ้ำมา รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง กลุ่มคนทุกชนชั้นเนี่ยครับแล้วก็ดูว่านโยบายต่างๆใครที่เรารักเราชอบจ ใช่ ริง ใช่ใช่ แล้วก็ดูที่ตัวของพรรคนั้น ใช่ครับ แล้ว ใช่ ก็ ครับ จะได้ไปกาถูกคน ใช่ใช่ นะครับก็สำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมากๆนะ ใช้สิ ค ท รับ ธิ์คุณใช้สิทธิ์ ไม่รู้จะมองกล้องไหนดีวะเนี่ย เจอกันนะครับเขตใครเขตมัน ดูเบอร์ให้ดีดูคนให้ดี เมื่อผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงครับก็แล้วแต่นะครับผมเองก็อยากให้ทุกๆคนเคารพในเรื่องของ ใช่ ประชาธิปไตย ใช่ คือเสียงส่วนใหญ่ สมมติว่าเราอาจจะเป็นเสียงส่วนน้อยแต่เราไม่ชอบได้ ถูก แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ใช่ นี่คือประชาธิปไตย ใช่ครับ เราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ ก็พอจะได้ความรู้อะไรกันบ้างนะครับอย่างน้อยก็จะมีสาระกับเขาบ้างนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาทีมงานเจ้าป่ามักจะบอกเสมอว่าพิธีค้ายังมีสาระพิธียังมีสาระ แต่ที่ก็อดไม่ได้ไงเพราะว่าเราเป็นคนมีสาระนะครับก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ผมก็ไป น้องจัดก็ไปนะครับ ครับผมทุกคนไปกันเจ้าป่า very very special ครับ กับแขกรับเชิญของผมคนนี้ครับ คุณจัดครับ นี่ครับ ขอบคุณครับจัดครับ ขอบคุณมากครับพี่ติ๊กครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เจ้าป่า คุณผู้ชม เข้าเมืองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เครียดหน่อยเนาะ